เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าซื้อมาจอดภาษีกูแก้มใสเชื่อว่านี่คือสิ่งที่หลายคนรู้สึกทุกครั้งที่เห็นข่าวการจัดซื้ออาวุธของกองทัพความรู้สึกว่าเงินภาษีของเรากำลังถูกใช้ไปกับของเล่นราคาแพงที่หลายคนมองว่าไร้ค่าแก้มใสเองบางทีก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะแต่ถ้าแก้มใสจะบอกว่าสิ่งที่เราเห็นเป็นข่าวเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งของปฏิบัติการที่ใหญ่กว่านั้นมหาศาลล่ะคะว่าเบื้องหลังฉากเงินภาษีเหล่านั้นกำลังถูกใช้ไปกับแผนการลับที่จะสร้างอนาคตให้ประเทศและแผนการลับที่ว่านี้ก็คือปมปริศนาที่แก้มใสทิ้งเอาไว้ในคลิปที่แล้วนั่นเองค่ะว่าปฏิบัติการลับที่แท้จริงของกองทัพไทยไม่ใช่การสร้างเครื่องบินรบแต่คือการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องสาระแน่ช่องที่จะพาคุณไปสาระแน่ทุกเรื่องที่มีสาระแบบสนุกน่าตื่นเต้นน่าติดตามกับแก้มใสคนเดิมค่ะที่ผ่านมาเราเล่นอยู่ในเกมของคนอื่นมาตลอดมันก็จริงนะคะการซื้ออาวุธจากมหาอำนาจมันง่ายและเร็วแต่เคยคิดไหมคะว่ามันเหมือนอะไรมันเหมือนการซื้อสมาร์ทโฟนที่แพงที่สุดในโลกแต่เรากลับไม่มีรหัสปลดล็อกหน้าจอจะอัปเดตซอฟต์แวร์ทีจะลงแอปเพิ่มทีก็ต้องรอให้เจ้าของเขาอนุญาตในโลกการทหารเรียกสิ่งนี้ว่าเทคโนโลยีกล่องดำค่ะและมันคือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นและทางออกคืออะไรคะเลิกป้องกันประเทศไม่ใช่แน่ค่ะทางออกคือการสร้างโซ่ตรวนของเราเองเพื่อไปล่ามคนอื่น ล้อเล่นค่ะทางออกคือการปลดแอกพันธนาการนี้และนั่นคือภารกิจของ S-Curve ที่ 12และนี่คือคมเล็บแรกที่เปิดตัวสู่สายตาโลก RTAF U1 พอพูดถึงโดรนหลายคนอาจจะนึกถึงของเล่นแต่เจ้านี่มันคือนักล่าที่บินได้ต่อเนื่องเกือบทั้งวันคือดวงตาที่มองเห็นได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตรเรามักจะได้ยินชื่อไบรักตา TB2 ที่เป็นเหมือนซูเปอร์สตาร์ในสงครามยูเครนใช่ไหมคะลองดูสเปคสิคะของเราไม่ได้ด้อยไปกว่านั้นเลยค่ะแต่จุดที่ทำให้แก้มใสขนลุกคือช่องนี้ค่ะ Source Code Access Thailand 100% มันหมายความว่าอะไรคะเราเขียนสมองให้มันได้เองจะติดอาวุธแบบไหนก็ได้จะเขียนโปรแกรมให้มันฉลาดล้ำแค่ไหนก็ได้นี่แหละค่ะคือคำว่าอิสรภาพที่แท้จริงแต่พญาอินทรีจะสมบูรณ์ไม่ได้ถ้ามันไม่มีอาวุธร้ายกาจที่สุดเอาไว้ในกรงเล็บอาวุธที่สามารถโจมตีได้จากระยะที่ศัตรูมองไม่เห็นขอแนะนำให้รู้จักกับ DTI 1G คมเขี้ยวแห่งองค์กร DTI ที่พร้อมจับพุ่งเข้าฉีกฉลากเป้าหมายที่อยู่ไกลเกินขอบฟ้า150กิโลเมตรมันไกลแค่ไหนล่ะคะมันไกลพอที่เราสามารถยิงจากชายฝั่งไปจัดการภัยคุกคามกลางอ่าวไทยได้สบายๆโดยที่ทหารของเราไม่ต้องเอาเรือออกไปเสี่ยงแม้แต่ลำเดียวและที่สำคัญมันนำวิถีได้ค่ะไม่ใช่การยิงแบบสุ่ม4สุ่ม5แต่มันคือกระสุนสไนเปอร์ระยะไกลที่วิ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยตัวเองเมื่อเรามีทั้งตาและเขี้ยวบนฟ้าและดินแล้วก็เหลือแต่สมรภูมิสุดท้ายที่เดิมพันสูงที่สุดสมรภูมิสีครามค่ะและนี่คือจิตวิญญาณของชาวสยามที่หลอมรวมเป็นเหล็กล่าเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ลองมองดูความยิ่งใหญ่นี่สิคะเรือรบขนาดมหึมาที่ถูกสร้างขึ้นทุกตารางนิ้วในแผ่นดินไทยจริงอยู่ค่ะถ้าเทียบกับเรือพิฆาตของอเมริกาเรือของเราอาจจะยังไม่เท่าทันแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นเลยประเด็นคือทุกร้อยเชื่อมทุกน็อตที่ขันคือการสร้างองค์ความรู้ที่ประเมินค่าไม่ได้มันคือการวางอิฐก้อนแรก
เพื่อที่จะสร้างปราสาทที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนั่นคือเรือฟริเกตพิฆาตของเราเองในอนาคตแต่จิ๊กซอว์ทั้งหมดนี้โดรนจรวดเรือรบจะทำงานร่วมกันได้อย่างไรจะมองเห็นภาพเดียวกันได้อย่างไรคำตอบไม่ได้อยู่บนโลกค่ะแต่อยู่บนสวงสวรรค์ใช่แล้วค่ะดาวเทียมคุณฟังไม่ผิดค่ะประเทศไทยเรามีดาวเทียมสอดแนมเป็นของตัวเองทีออส2คือดวงตาของพระอินทร์ที่โคจรอยู่บนเราทุกคนและที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือดาวเทียมฝาแฝด TEOS 2A ถูกประกอบและทดสอบด้วยฝีมือวิศวกรไทยที่ Space Park ใน EEC เรื่องนี้มันสำคัญยังไงหรอคะมันสำคัญมากเพราะมันคือการเปลี่ยนเกมจากการขอดูภาพถ่ายจากชาติอื่นไปสู่การสั่งให้ดาวเทียมของเราหันไปดูได้ทุกเมื่อที่เราต้องการอธิปไตยมันไม่ได้อยู่แค่บนดินหรือในน้ำค่ะแต่มันอยู่บนอวกาศด้วยค่ะและเมื่อไทยคุกคามมาถึงลองจินตนาการภาพนี้ไปพร้อมกันค่ะเนทริปตรวจพบเป้าหมายข้อมูลทั้งหมดถูกส่งลงมาในเสี้ยววินาทีกริปเป็นไม่ได้ขึ้นไปรบแต่ขึ้นไปเป็นจอมทัพกลางอากาศมันไปทำอะไรหรอมันไปเพื่อบัญชาการพญาอินทรีไร้เงากลายเป็นฝูงอสูรร้ายเข้าชี้เป้าหมายส่งข้อมูลพิกัดที่แม่นยำกลับมาแบบเรียลไทม์และวินาทีนั้นเองจากที่ไกลสุดขอบฟ้าข่มเขี้ยวพญานาคก็ถูกปลดปล่อยโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำจนศัตรูไม่ทันได้ตั้งตัวและแนวป้องกันสุดท้ายปราการเหล็กไหลรอวันปิดเกมนี่ไม่ใช่การซื้ออาวุธนี่คือการสร้างอำนาจของเราเองกลับมาที่คำถามตอนต้นคลิปค่ะเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมภาษีเราถูกใช้อย่างคุ้มค่าหรือเปล่าวันนี้แก้มใสหวังว่าทุกคนจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นนะคะว่างบประมาณเหล่านั้นไม่ได้ละลายหายไปกับการซื้อของแต่มันกำลังถูกแปลสภาพกำลังถูกล้อมรวมเพื่อสร้างระบบนิเวศป้องกันประเทศที่ยิ่งใหญ่มันคือการเปลี่ยนจากความคิดที่ว่าซื้อปลามากินไปสู่การสร้างกองเรือประมงของเราเองค่ะนี่คือคำตอบค่ะเรากำลังเปลี่ยนเงินภาษีให้เป็นอนาคตของชาติคือการสร้างงานให้กับวิศวกรไทยสร้างองค์ความรู้ให้กับลูกหลานของเราและคือการประกาศอิสรภาพทางเทคโนโลยีอาวุธลับที่แท้จริงไม่ใช่เหล็กกล้าแต่คือคนคือจิตวิญญาณนักสู้ของบรรพบุรุษที่ไหลเวียนอยู่ในสายเลือดของวิศวกรและทหารไทยในวันนี้การเดินทางนี้ยังไม่จบแต่มันคือการเริ่มต้นที่ถูกต้องเพื่อให้ในอนาคตประเทศไทยจะยืนหยัดอย่างสง่างามด้วยลำแข้งของเราเองและแก้มใสก็ถามทุกคนอีกครั้งค่ะหลังจากได้เห็นยอดภูเขาน้ำแข็งทั้งหมดนี้แล้วคุณยังคิดว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าอยู่ไหมคะหรือนี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเพื่อให้ลูกหลานของเราไม่ต้องกลับไปถามคำถามเดิมๆอีกต่อไปคอมเมนต์บอกมุมมองของคุณหน่อยค่ะแก้มใสจะรออ่านทุกคำเห็นเลยนะคะท้ายที่สุดนี้ประวัติศาสตร์และวีรกรรมไทยอันยิ่งใหญ่ยังมีอีกมากที่รอการค้นพบอย่ารอช้ากดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กดติดตามแก้มใสกับช่องสาระแน่ไว้แล้วเลือกชมเรื่องราวสุดเข้มข้นที่ขึ้นโชว์บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะมาร่วมภาคภูมิใจในชาติไทยไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้แก้มใสขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ